สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่สุคนสวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศพี่น้องที่ไปสู่การสู่งานในต่างประเทศพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสุคนครับมื้อนี้ก็มาผมมาพ้อกับผมคือเก่าพี่น้องหลังที่จากบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนพี่น้องรักษาตัวอยู่เกือบ2 เดือนบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสอาการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับก็ฝากด้วยเด้อครับฝากพี่น้องกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับมื้อนี้ก็ได้เมนูน้ำตกเสือร้องให้พี่น้องหลังที่จากกินหยังก็กินยากๆมาโดนพี่น้องกินหยังก็กินบ่ได้มื้อนี้เช้าดีแล้วจัดน้ำตกเสือร้องไห้จักหน่อยพี่น้องข้าวเหนียวกันหนึ่งใหม่ๆวุ่นๆมากับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าเขากำลังเขียวๆงามๆพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำผมผักกับผักแก้มก็สิมีบักเขียแหน่บักทั่วบักแตงนำพี่น้องพริกเม็ดมากับจักหน่อยพี่น้องมาพี่น้องมาคือเก่าคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องสุขุสุขคนคำใหญ่ๆเน้นๆเนาะพี่น้องภาพบรรยากาศข้างหลังเขากำลังงามๆเขียวๆพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปไป2 เดือนช่วงที่เฮ็ดคลิปยามบ่ทันได้รักษาตัวนั่นยังตกใจพี่น้องแป๊บเดียวเขียวเป็นแตกกว่าแตกหยังแล้วพี่น้องทางหลังเพิ่นก็แบกหญ้ามาให้งัวให้ควายพี่น้องเพิ่นไปตัดหญ้าคำใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้พริกเริ่มทำงานแล้วพี่น้องเพิ่นตัดหญ้าเฮ็ดงานก
จะขวางมากินข้าวถ่ายคลิปเพิ่นว่ามากินข้าวถ่ายคลิปกูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอโทษขออภัยเด้อขอทานพี่น้องความหกหัวเมื่อหามาจัดเด้อพี่น้องเด้อเห็นผมกินแล้วอยากคิดอยากก้อยเสือถาดบักใหญ่พี่น้องปกติบ่มื้อนี้โอ้คำใหญ่ๆบ่พี่น้องสดเบิ่งเอาพี่น้องโอ้พริกทำงานแล้วพี่น้องเพชรอย่ารอบัดอือฝูงบินตำพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องรบกวนแล้วบาดนี้
ว้าวกรอบพี่น้องบ่ได้ซื้อเก็บเอาอยู่สวนเจ้าของปานเกลือยเอาพี่น้องก็เอาเป็นว่าเบิดน้ำตกเสียวให้ทานบักใหญ่พี่น้องครบรสคือเก่าแซ่บแซ่บเผ็ดฮ้อนพี่น้องก็คือเก่าครับบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่บ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่กุสุกคนคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสวยๆงามๆพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ